กลับแล้วครับกับจิ๊กซอว์มีชาเลนจ์เกมคู่หูทายใจนะครับผมรอบที่หนึ่ง เอาหนึ่งเริ่มมา เริ่ม ก้อนไหนก็ได้ใช่ไหม ก็ไหนก็ได้เริ่มหนึ่งก่อน โบบาเลย 1 2 3ผิดมาโอเครอบที่2 อ่ะ โอ้ โอ้ ถู โห กครับ โอเครอบที่3 อ่ะ ผิดเอาไปรอบที่4 เล เลือย กแล้วเอาเลือกแล้ว เอาเลยเหรอ เอาเลือกแล้วโอเคตอบผิดโอเคข้อสุดท้าย จับ นะครับ โอ้โห โอ้โห ถูก ถูก ค ต้ รั อบ ง สรุปนะครับคู่นี้ก็ทำไปได้2คะแนนนะครับผม เย้